สวัสดีครับผมชื่อนายคนุษเทพแก้วรหัสนิสิต631081037นะครับชื่อเล่นชื่อนิวนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับหลักของนิติรัฐนะครับและหลักนิติรัฐนี้มีความเกี่ยวข้องยังไงกับอ่ากับการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นในสมัยรัชกาลที่5นะครับก่อนอื่นนะครับความหมายของหลักนิติรัฐก็คือการที่หน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่จะใช้อำนาจได้นั้นต้องมีกฎหมายบัญญัติไว้และจะต้องใช้อำนาจไปตามที่กฎหมายบัญญัติไว้เท่านั้นนะครับหากใช้อำนาจไม่เป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ก็จะถือว่าเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบของกฎหมายนะครับส่วนมันเกี่ยวข้องยังไงกับการบริหารราชการส่วนแผ่นดินส่วนท้องถิ่นนะครับขอโทษนะครับมันเกี่ยวข้องยังไงกับการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นก็ก่อนอื่นต้องเล่าก่อนนะครับก็คือรัชกาลที่5นะครับอยากให้ประชาชนรู้จักการปกครองด้วยตนเองท่านจึงได้นำการบริหารราชการท้องถิ่นเข้ามาโดยท่านเอามาจากการที่ท่านได้ไปเยี่ยมประเทศต่างๆนะครับและท่านก็ให้เริ่มโดยการจัดตั้งสุขาภิบาลห้องน้ำนะครับโดยมองว่าควรจัดการเรื่องนี้ก่อนเพราะในสมัยนั้นไม่มีห้องน้ำจากนั้นท่านก็ได้กระจายอำนาจให้คนไปจัดการสร้างส้วมให้และให้ประชาชนดูแลกันเองก็คือการกระทำแบบนี้นะครับคือเป็นการกระจายอำนาจเพื่อระบบประชาธิปไตยนั่นเองโดยเริ่มจัดตั้งสุขาภิบาลที่กรุงเทพก่อนนะครับและได้มีการออกพระราชกำหนดโดยในพระราชกำหนดนี้มีเจ้าพนักงานอยู่2คนนั่นเองครับคนที่1ก็คือหมอนะครับหมอจะทำหน้าที่ก็คือหมอจะทำหน้าที่ในการให้ความรู้เกี่ยวกับการทำความสะอาดหรือแบบให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการกำจัดขยะมูลฝอยต่างๆนะครับคนที่2ก็คือวิศวะนะครับวิศวะจะทำหน้าที่ควบคุมในการสร้างตึกสร้างอาคารอะไรแบบนี้ครับคือควบคุมให้แบบการสร้างมีมาตรฐานมีรากฐานที่มั่นคงแต่พอทำไปทำมาสักพักนะครับก็ไม่ประสบความสำเร็จก็คือล้มเหลวพูดได้เลยว่ามันล้มเหลวแบบไม่เป็นท่าครับเนื่องจากแต่ละคนนะครับเนื่องจากแต่ละหมู่บ้านมีแค่2ห้องน้ำก็คือห้องน้ำหญิงและก็ห้องน้ำชายและเมื่อมีคนไปปลดทุกข์แล้วนะครับเมื่อคนไปปลดทุกข์แล้วก็หวังที่จะใช้ห้องน้ำนี้นะครับแต่พอใช้ไปนะครับพอปลดทุกข์เสร็จก็แบบไม่มีความรับผิดชอบกันไม่รักษาความสะอาดครับแทนที่จะทำให้แบบมันสะอาดขึ้นก็กลายเป็นสกปรกกว่าเดิมหลังจากนั้นนะครับเวลาก็ผ่านไปสักพักนะครับอยู่ดีๆนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือไม่ครับก็คือมีการเกิดขึ้นของสุขาภิบาลเกิดขึ้นในประเทศไทยและมีอยู่วันหนึ่งนะครับรัชกาลที่5นะครับได้เรียกประชุมเสนาบดีหลังจากที่ท่านได้ทรงประพาสนครเขื่อนขันธ์ก็คือการประพาสในครั้งนี้ครับคือการไปแบบทางการและได้พูดขึ้นว่านครเขื่อนขันธ์สกปรกเหมือนกับตลาดท่าจีนที่ท่านพูดแบบนี้นะครับเพื่อต้องการให้พระพระราพระยาดำรงราชานุภาพนะครับได้เห็นเพราะท่านรู้มาว่ากรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับเป็นเพื่อนสนิทกับเจ้าเมืองสมุทรสาครและกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับได้บอกกับเจ้าเมืองสมุทรสาครว่าให้ช่วยปรับปรุงตลาดท่าจีนหน่อยนะครับเพราะว่าท่านนะครับได้ยินมาจากรัชกาลที่5นะครับบอกประมาณว่าพูดประมาณว่าทำไมต้องเป็นตลาดท่าจีนด้วยนะครับที่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับนครเขื่อนขันธ์นะครับที่รัชกาลที่5ได้ไปดูมาได้ไปทรงประพาสไปและต่อมานะครับเจ้าเมืองสมุทรสาครนะครับเมื่อได้รับคำสั่งมาแล้วได้รับคำขอจากกรมพระยาดำรงราชานุภาพมาแล้วก็ได้เรียกประชุมนะครับพวกผู้ใหญ่บ้านกำนันและพ่อค้านะครับและเมื่อประชุมกันเสร็จแล้วนะครับเจ้าเมืองสมุทรสาครนะครับก็ได้แจ้งผลการประชุมไปยังดังกล่าวนะครับไปยังกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ
จากนั้นก็ได้มีคำสั่งให้ทำความสะอาดตลาดท่าจีนโดยได้รับเงินการบริจาคนะครับมาจากคนในพื้นที่นะครับเป็นเงินจำนวน5,472 บาทเพื่อเป็นค่าจ้างคนงานและสร้างถนนนะครับการดำเนินการในครั้งนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีและเกิดความสำเร็จหลังจากนั้นกรมพระยาดำรงราชานุภาพและรัชกาลที่ 5ได้ไปตรวจสอบการสร้างถนนและเห็นว่าชาวตลาดท่าจีนนั้นให้ความร่วมมือจึงทำได้สำเร็จและต่อมาสุขาภิบาลตลาดท่าจีนนะครับก็เป็นสุขาภิบาลท้องถิ่นแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะครับและต่อมาตลาดท่าจีนก็ได้มีอำนาจในการจัดเก็บภาษีในโรงร้านและในที่สุดวันที่ 10 มีนาคม 2449 นะครับรัชกาลที่ 5 ทรงพระราชดำเนินถนนในตลาดท่าจีนและต่อมานะครับในวันที่ 18 นะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับในวันที่ 18 มีนาคม 2449 ท่านได้เสด็จนะครับไปเปิดถนนและตั้งชื่อถนนว่าถนนถวายพร้อมกับตราประกาศแค่ภาษีโรงร้านจัดสุขาภิบาลตลาดท่าฉลอมตลาดท่าฉลอมก็คือตลาดท่าจีนนั่นแหละครับก็คือและสุดท้ายคือและเมื่อแต่งตั้งตลาดท่าฉลอมก็คือขอโทษนะครับขอโทษที่ติดขัดด้วยนะครับก็คือเมื่อท่านแต่งตั้งตลาดท่าและเมื่อท่านแต่งตั้งตลาดท่าจีนคือแบบพอคนทำถนนกันเสร็จแล้วนะครับก็คือเมื่อทำถนนเสร็จแล้วท่านก็คือได้ไปเปิดตลาดท่าจีนและได้ตั้งชื่อถนนสายนั้นว่าถนนถวายและคือสุดท้ายแล้วนะครับก็คือในรศที่127นะครับรัชกาลที่ 5ก็ได้ตราพระราชบัญญัติจัดการสุขาภิบาลตามหัวเมืองโดยแบ่งออกเป็น2รูปแบบคือสุขาภิบาลหัวเมืองและสุขาภิบาลในส่วนของตำบลถ้าถามว่าหลักนิติรัฐนะครับมันเกี่ยวอะไรกับการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นนะครับในสมัยรัชกาลที่ 5นะครับก็คือรัชกาลที่ 5นะครับก็ได้ทำตามที่กฎหมายนะครับได้บัญญัติเอาไว้แล้วก็คือท่านต้องเป็นคนที่แบบท่านต้องเป็นคนที่บริหารราชการแผ่นดินคือท่านต้องแบบยังไงคือท่านก็ได้ทำตามหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับหากผมผิดพลาดประการใดหรืออาจจะเกิดความติดขัดบ้างนะครับผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ